ก็ไม่เปลี่ยนดีกว่ามันเป็นหัวข้อของครูบาอาจารย์ก็เลยว่าท่านให้ชื่อเรื่องอย่างนี้ก็เอาแบบนี้เขียนท่านให้ชื่อเรื่องว่ายิ่งยิ่งฉลาดยิ่งโง่หัวข้อเป็นแบบนี้นะเออก็ฟังชื่อเรื่องนี้เดี๋ยวฟังเนื้อหาดูว่ามันเกี่ยวกันยังไงเนาะก็มันก็ไม่มีอะไรมันก็พูดเรื่องไอ้ซ้ำๆนั่นแหละไม่ชีเคยพูดแล้วเรื่องเดียวแต่ว่ามันก็พูดไปหลายแง่หลายมุมมันก็มีรายละเอียดยิ่งขึ้นคือพูดไปหลายๆครั้งแต่มันก็ละเอียดขึ้นนะมันซ้ำก็จริงมันก็เหมือนสวดที่พระท่านสวดปาติโมกข์กันนั่นแหละสวดซ้ำๆกันแต่อันนี้ทำปาติโมกข์เนี่ยมันก็เหมือนกันอ่ะมันย้ำหนูในเรื่องของเรื่องความทุกข์เรื่องความดับทุกข์เรื่องอ่าการยึดมั่นถือมั่นหรือไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเงี้ย มันเรื่องเดิมๆนั่นแหละแต่ว่ามันก็พูดหลายปริยายไปให้รู้ว่าไอ้ทุกครั้งที่พูดมันก็เพื่อย้ำในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งของเรื่องการไปของเรื่องการไม่ยึดมั่นถือมั่นเอออาจจะขยายเป็นแบบส่วนรายละเอียดออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะคือว่ามันพูดซ้ำจริงแต่ว่ามันก็จะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นเรียกว่ามันพูดครั้งเดียวมันไม่สำเร็จประโยชน์หรอกมันจึงต้องย้ำในเรื่องเดียวกันนี่แหละให้มันละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเออวันนี้ชื่อเรื่องว่ายิ่งฉลาดมันก็ยิ่งโง่นะไอ้จุดตั้งต้นของความรู้สึกที่อ่าที่เดินมาผิดจนเกิดความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยแล้วมันกลายเป็นความทุกข์ไม่ชี้พูดมาหลายครั้งแล้วแต่ก็วันนี้ก็จะพูดให้มันชัดลงไปแล้วก็ให้ละเอียดยิ่งขึ้นไปเรื่องไอ้จุดตั้งต้นของความทุกข์ของชีวิตเนี่ยของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเออเราพูดถึงคนก็จริงนะที่พูดมาเนี่ยมันพูดเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยแต่จริงๆนะมันก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่มันตั้งแต่คนถอยหลังไปจนถึงสัตว์นั่นแหละอืมจากคนที่มันฉลาดปราดเปรื่องอย่างคนในสมัยเนี้ยฉลาดกันเยอะแล้วก็ถอยลงไปเรื่อยๆถอยหลังออกไปยังคนที่ไม่ฉลาดเออกระทั่งเป็นคนป่าอะไรเงี้ยนะแล้วก็มาถอยไปอีกอย่างคนที่มันมีคล้ายๆสัตว์ในสมัยยุคโบหินยุคหินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเออให้มีคนแบบคล้ายๆสัตว์แล้วก็เป็นสัตว์อะไรกระทั่งเป็นสัตว์ที่เลวลงไปอีกก็คือสัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์น้ำเนี่ยเออเพราะว่าชีวิตเนี่ยมันตั้งต้นในน้ำนะแล้วมันจะขึ้นมาบนบกในพระไตรปิฎกก็บอกเขาบอกว่ามนุษย์เกิดจากง้วนดินที่อยู่ในน้ำเราไปอ่านดูนะรายละเอียดมีอันนี้อาจารย์เจ้าคุณเคยอ่าให้ความรู้เนี่ยโพสต์ในเฟซบุ๊กเขาว่าชีวิตมันตั้งต้นมาจากเกิดจากสัตว์ที่มันอยู่ในน้ำแล้วมันกินง้วนดินเข้าไปในพระไตรปิฎกก็บอกนะมีรายละเอียดอยู่เลยไม่ชี้ก็ลืมแล้วไม่กล้าเล่าเดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยนไปก็ต้องเอาพระไตรปิฎกมาอ่านกันแหละฉะนั้นมันจึงถือว่าบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ยมันมีความเนื่องกันมีเรื่องราวที่มันสัมพันธ์กันเออแล้วก็มันมีปัญหาอย่างเดียวกันเพียงแต่ว่ามันจะสูงต่ำกว่ากันเท่านั้นแหละนะสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ยนะเออนับตั้งแต่ไอ้ยุคเราเนี่ยเป็นยุคฉลาดปราดเปรื่องเลยใช่ไหมว่าฉลาดแล้วถอยหลังไปเรื่อยๆเป็นคนป่าแล้วก็เป็นคนคล้ายๆสัตว์แล้วก็ยังเป็นสัตว์เลยสัตว์เลื้อยคลานอะไรแต่จนกระทั่งเป็นสัตว์น้ำอืมสัตว์น้ำเขาบอกว่าถ้ามันเป็นสัตว์น้ำก็คือชีวิตมันเริ่มต้นที่น้ำนะคะมันเกิดจากน้ำอันนี้ในอ่าเขาเรียกในบาลีเขาบอกไว้นะครับฉะนั้นนับตั้งแต่ชีวิตมันเริ่มต้นขึ้นมาในน้ำเนี่ยแล้วมันก็มาเป็นสัตว์เอาตั้งแต่เริ่มต้นในน้ำเป็นสัตว์แล้วก็มาเป็นคนเลยจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์เออเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์มันเปลี่ยนแปลงยังไงเคยพูดไว้ว่าอันนี้เคยพูดเลยนะจำได้อยู่แต่มันก็ประมาณสักนานอยู่ประมาณปี2 ปีเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งมีวิวัฒนาการสูงขึ้นมาเท่าไหร่มนุษย์ก็ยิ่งมีความทุกข์มากขึ้นเท่านั้นแหละอันนี้เคยพูดเลยนะแต่รายละเอียดเนี่ยไม่ทีก็จำไม่ได้แต่ว่าไอ้วิวัฒนาการเนี่ยเคยพูดแหละ
เพราะว่าไอ้วิวัฒนาการเนี่ยมันเป็นเรื่องหลอกลวงอยู่ในตัวก็ถึงบอกว่ายิ่งฉลาดเท่าไหร่มันก็ยิ่งโง่มากเท่านั้นแหละฉลาดในที่นี้หมายถึงฉลาดแบบปุถุชนนะคือมันมีความยึดมั่นถือมั่นมากขึ้นเท่านั้นแหละคือมันนี่ไอ้ที่ว่าโง่เนี่ยคือมันยึดมากวิวัฒนาการเจริญเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความยึดมั่นมากมันก็ยิ่งโง่มากนั่นแหละท่านว่าจริงไหมเออหรือภาษิตที่ว่ายิ่งรู้มากยิ่งยากนานหมายความว่ายิ่งเป็นทุกข์มากอ่าอันนี้นะความหมายนี้มันยังตื้นๆนะถ้าต้องการความหมายที่ลึกซึ้งลงไปอีกก็มองไปที่เงินต้นของไอ้ชีวิตที่มันยังไม่รู้อะไรเลยนะเงินต้นของชีวิตไม่รู้อะไรเลยจนมันรู้มากขึ้นจนเป็นคนเป็นมนุษย์ปัจจุบันเนี่ยเรียกว่ายิ่งรู้มากยิ่งยากนานยิ่งยากนานก็คือยิ่งมีความทุกข์มากรู้มากก็ยิ่งทุกข์มากจริงนะยิ่งรู้อะไรมากยิ่งทุกข์มากแล้วก็ดูกันในทางวัตถุหรือทางไอชีววิทยานะหัวข้อแรกดูกันในทางวัตถุหรือชีววิทยาคือชีวิตมันตั้งต้นในน้ำตั้งต้นในน้ำตั้งแต่เป็นสัตว์เซลล์เดียวอะไรเงี้ยมันยังไม่สมบูรณ์แบบมันสืบพันธุ์โดยไม่รู้สึกว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียพอเริ่มมีกระดูกสันหลังก็เป็นสัตว์ที่สมบูรณ์แบบจุดตั้งต้นเนี่ยเป็นปลาก่อนแล้วก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกระทั่งเป็นสัตว์บกโดยสมบูรณ์เนี่ยเริ่มต้นอย่างเนี้ยแล้วก็เป็นสัตว์ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้สายหนึ่งเป็นสัตว์ที่บินไปในอากาศอีกสายหนึ่งเนี่ยเออแล้วก็สายที่มาเป็นลิงเนี่ยเออแล้วก็มาเป็นคนอย่างเงี้ยอันนี้คนไม่ได้เกิดจากลิงนะคือหมายถึงวิวัฒนาการมันมาเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆสายเนี้ยมันไอสายสายที่มาเป็นลิงแล้วก็มาเป็นคนเนี่ยสายเนี้ยมันมีวิวัฒนาการสูงขึ้นมาเรื่อยๆก็คือมันก็รู้อะไรมากขึ้นเออมันรู้อะไรมากขึ้นแล้วมันตั้งต้นด้วยกันมีภาษาพูดมีวิวัฒนาการที่พอพูดก็มาได้แล้วมันก็มีปัญหายุ่งยากเลยนะเมื่อยังเป็นลิงมันก็ยังไม่มีภาษาพูดหรอกไม่มีมันก็ถ่ายทอดอะไรกันไม่ได้นอกจากมันเป็นไปตามสัญชาตญาณเท่านั้นแหละเป็นไปโดยสัญชาตญาณจากลิงมาเป็นมนุษย์ก็เป็นครึ่งลิงครึ่งมนุษย์อ่ะเคยเห็นภาพโบราณที่แบบคนป่ามันก็คล้ายๆลิงอะนะอ่าพวกเอฟเนี่ยคือหมายถึงว่ามันครึ่งลิงครึ่งมนุษย์เหมือนมนุษย์ลิงอะไรเงี้ยมันก็เรียกว่าไม่มีปัญญาที่มันจะถ่ายทอดความรู้กันจนถึงสมัยที่เป็นคนมากขึ้นแหละมันไม่มีปัญญาถ่ายทอดอะไรเงี้ยเออพอมันมีภาษาพูดเนี่ยแต่เนี้ยพอมีภาษาพูดมันทีละคำสองคำมากขึ้นเรื่อยๆมันก็เป็นภาษาที่สมบูรณ์ใช่ไหมไอ้ภาษานี่แหละมันเป็นจุดตั้งต้นที่ทำให้สัตว์เริ่มเปลี่ยนสภาพภาษานะมีภาษาแล้วมีวิวัฒนาการเหมือนกับภาษาเนี่ยนะวิวัฒนาการแบบเร็วเลยอย่างวิ่งเลยคนมันก็เริ่มแรกเนี่ยมันก็รู้อะไรถ่ายทอดกันให้คนหลังด้วยภาษาพูดเนี่ยถ่ายทอดให้คนหลังด้วยกันด้วยพูดกันเนี่ยฉะนั้นไอ้คนที่รุ่นหลังเนี่ยมันก็รู้ความมาจากคนรุ่นแรกหมดเลยเพราะเป็นการพูดจากันแลกเปลี่ยนถ่ายทอดกันไปยังคนอีกอีกชั้นที่สามชั้นที่สี่อะไรเนี่ยมันก็ยิ่งรู้อะไรมากขึ้นนะเพราะภาษาพูดเป็นเหตุดังนั้นวิวัฒนาการเนี่ยทางสติปัญญามันก็เริ่มสูงขึ้นใช่ไหมสูงขึ้นกว่าสัญชาตญาณทีแรกมันจะมีสัญชาตญาณก่อนพอมีภาษาพูดปุ๊บมันก็จะมีวิวัฒนาการทางสติปัญญาเริ่มสูงขึ้นนี่แหละมันเริ่มกันตรงเนี้ยเดี๋ยวขอไม่ทีแป๊บหนึ่งนะขอไม่ทีขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ขออภัยด้วยค่ะแม่ชีไปไล่นก มันนกมันเยอะจะส่งเสียงรบกวนเวลาพูดเนี่ยมันแทรกเข้ามานะคะไม่รู้ท่านได้ยินกันไหมก็บอกว่าอ่าเริ่มกันเลยนะก็บอกว่าไอ้ภาษาพูดเนี่ยมันเป็นเหตุนะคะมันทำให้เกิดวิวัฒนาการทางสติปัญญาสติปัญญาเริ่มสูงขึ้นนะคะมากกว่าสัญชาตญาณคนเมื่อรู้มันเมื่อรู้มากขึ้นมันก็คิดมากขึ้นนะรู้มากขึ้นคิดมากขึ้นแล้วก็ทำได้มากขึ้นด้วยมันก็สร้างวิวัฒนาการทางวัตถุขึ้นมาเช่นอะไรบ้างสร้างบ้านสร้างเรือนอย่างเงี้ยทำอาหารสร้างบ้านเรือนได้ดีกว่าเก่าเออโดยอำนาจที่มีการถ่ายทอดด้วยกับภาษาพูดนะพูดก่อนนะเมื่อภาษาพูดมีวิวัฒนาการสูงเออจนกระทั่งมีตัวอักษรแทนเนี่ยพูดแล้วมันก็จะมีตัวอักษรแทนเขียนไปมันก็ยิ่งช่วยให้แบบเป็นแบบมันมีการบันทึกไงบันทึกเป็นตัวอักษรสำหรับให้ชนชั้นหลังเนี่ยได้รับเอาได้รู้เออวิวัฒนาการมาเรื่อยจนมีเครื่องพิมพ์หนังสือพิมพ์ดีดอะไรประมาณเนี้ยเครื่องพิมพ์หนังสือขึ้นมาแต่นี่มนุษย์ก็แบบเป็นยังไงแบบไม่ได้ค่อยๆไปแล้วนะวิ่งไปเลยวิ่งกันใหญ่ก็ถ่ายทอดความรู้จากคนรุ่นเก่าตกมาสู่คนรุ่นใหม่เรื่อยๆคนรุ่นใหม่ก็ทำมากขึ้นมากขึ้นเออนะคะก็ไปเป็นคนรุ่นหลังอีกมันก็มากขึ้นมาอีกมนุษย์ก็เริ่มวิ่งในทางจิตวิญญาณเออมีวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณเออแต่ว่ามันมีลักษณะเหมือนวิ่งนะจนมีเครื่องมืออะไรต่างๆมากมายเนี่ยเหมือนแบบมันก็เหาะไปเลยตัวเนี้ยทางจิตวิญญาณเนี่ยในยุคนี้ก็คือเรื่องโซเชียลมีเดียนะคะมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนี่เรียกว่าความเจริญของความเจริญของความรู้สึกนึกคิดอันนี้แหละยิ่งรู้มากยิ่งยากนานหรือยิ่งฉลาดก็ยิ่งโง่เพราะว่ามันไปรู้ในสิ่งที่มันทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นเออไม่ได้รู้ในทางที่จะไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นเลยจริงไหมนะคะยิ่งโลกปัจจุบันเนี่ยคือตั้งแต่คนเรายังไม่มีอะไรจนแบบโยกปัจจุบันเนี่ยมันยิ่งยึดมั่นถือมั่นเอออันนี้แหละที่ทำให้พระศาสดาเกิดขึ้นมาเป็นองค์ศาสดาองค์หนึ่งในแบบศาสดาไหนก็ได้เออเพื่ออะไรเพื่อที่จะแบบห้ามล้อเกิดล้อรถอะล้อมันวิ่งอยู่เนี่ยเพราะกระแสเกลียวคลื่นของมนุษย์เนี่ยมันแรงนะจึงเกิดพระศาสดาขึ้นฉะนั้นเอ่อแต่จริงๆแล้วมันก็ห้ามได้เฉพาะบางคนนะพระเจ้าตรัสว่ามีน้อยคนที่มีธุรีในดวงตาแต่เล็กน้อยไม่ได้มีเยอะมีนิดเดียวหมายความว่ามีน้อยคนที่จะอืมน้อยคนที่จะแบบไม่ไม่สอนสิ่งที่จะตรัสรู้เพราะว่าพระองค์บอกว่าพระองค์จะไม่สอนได้น้อยคนเพราะสัตว์อ่ะมันไม่อาจจะเข้าใจได้เพราะมันอยู่ในเกลียวของความวิ่งจนลังไม่อยู่แต่พระองค์ก็ทรงคิดว่ามันก็คงจะมีบ้างเป็นบางคนที่มีธุลีในดวงตาแต่เล็กน้อยที่พอจะสอนได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะไม่ได้มีเยอะพระเจ้าทรงพยายามสอนเหมือนกับห้ามล้อในการวิ่งของมนุษย์แต่ก็ได้แต่บางคนมีน้อยคนที่จะเข้าถึงเออมันก็จะนอกนั้นก็จะมีเหลือแต่ผู้ที่ไม่สำเร็จประโยชน์เป็นคนที่ไม่รู้แต่ก็สมัครใจที่จะนับถือหรือเป็นสาวกเป็นอะไรไปเงี้ยมีแต่ปัจจุบันก็มีคนนับถือพุทธศาสนาอะไรเงี้ยนะเออแต่สาวกที่แท้จริงเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยมีไม่กี่คนนะคะมีน้อยนะคะในพระสูตรในมัชฌิมานิกายพระพุทธเจ้าตรัสว่าสาวกของเรามีจำนวนเป็นร้อยสมัยของพระองค์นะแต่สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนั้นจะมีเป็นพันคือมีมากกว่าของพระองค์ที่พระองค์ตรัสไว้ในมัชฌิมานิกายในพระสูตรใจความว่าผู้ที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในศาสนาของพระเจ้านี้มีเพียงเป็นแค่ร้อยเท่านั้นแหละแต่ในศาสนาของพระอริยเมตไตรจะมีเป็นพันๆซึ่งมากกว่าของพระองค์แต่ลองคิดดูว่า
มันก็น้อยมากนะเมื่อเทียบกับคนเป็นล้านๆทั้งของพระองค์เองหรือของพระอริยเมตไตรก็เหมือนกัน แต่ของพระอริยเมตไตรยังมีมากกว่า คนที่จะรู้ธรรมและหลุดพ้นไปได้ มันก็มีจำนวนไปร้อยๆในจำนวนล้านๆของพระองค์นะฉะนั้นจึงเหมือนกับห้ามล้อได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแหละจึงห้ามมนุษย์ไม่อยู่ เพราะฉะนั้นมนุษย์มันจึงวิ่งจนเหาะไปในกระแสแห่งวัตถุนิยม คือตกเป็นทาสของวัตถุนิยมจนวัตถุนิยมมันเป็นนาย เป็นเป็นทาสของความอร่อยในวัตถุนิยมกันแล้วกัน นี่แหละจึงถือได้ว่า ความวิ่งไปในความหลอกลวงของวัตถุ ที่มนุษย์มันสร้างขึ้นเอง เป็นกระแสอันหนึ่งซึ่งมันมีอยู่สำหรับจะให้ความคิดมนุษย์เดินไปตามนั้นมนุษย์สร้างเองนะแล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์เดินไปตามนั้น เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าอะไรมันจึงฉลาด แต่มันก็โง่นะคะฉลาดในการสร้างวัตถุประดิษฐ์วัตถุ เพื่อที่ตัวเองจะได้ยึดมั่นถือมั่นให้มันยิ่งไปกว่าเก่า หลงไหลมากกว่าเก่า เราจึงพูดว่ายิ่งฉลาดก็ยิ่งโง่นะคะแม่ชีอ่านแล้วก็เลยไม่กล้าเปลี่ยนหัวข้อ มันที่แรกจะเปลี่ยนก็มันคือมันรุนแรงหน่อยหัวข้อนี้มันแบบของหลวงพ่อเนาะมันฮาร์ดคอร์หลวงพ่อพุทธทาสก็ไม่อยากเปลี่ยนของครูบาอาจารย์อย่าไปเปลี่ยนของท่านเลย เช่นคนเราฉลาดพอจนถึงตอนยุคปัจจุบันเนี่ยก็ไปถึงดาวอังคารแหละดาวไหนๆแล้วก็เนี่ยส่งจรวดไปเนี่ยฉลาดมากแหละคือมันก็ยิ่งยึดมั่นนะมันหลงไหลในความสามารถในความคิดของตัวเองก็คือมีตัวกูของกูมากไปกว่าเดิมฉะนั้นความทุกข์ในโลกมันต้องมากไปกว่าเดิมอยู่แล้วนะคะยิ่งรู้มากยิ่งลำบากมากคนโบราณเขาพูดว่ายิ่งรู้มากยิ่งยากนานก็คือมนุษย์นี่แหละที่เราพูดว่ายิ่งรู้มากฉลาดมากก็ยิ่งโง่มากมันอาจจะเป็นแบบปลาตายน้ำตื้นอะไรประมาณเนี้ยยิ่งมีอันว่า intelligent ว่าเนี่ยนะคะไม่ใช่ไปเปิดดูมี intelligent มากมันก็ยิ่งโง่มาก intelligent หมายถึงสติปัญญาในทางโลกนะใครที่พยายามจะรู้ธรรมะด้วย intelligent เนี่ยคนนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จใช้ปัญญาในทางโลกนะมารู้ธรรมะเหมือนกับเปรียบเหมือนกับทางเซนก็เปรียบแบบเอาลูกน้ำเต้าไปจับปลานั่นแหละมันจับไม่ได้เพราะอินเทลเจนต์เนี่ยมันตกเป็นทาสของวัตถุนิยมมันฉลาดในเรื่องนี้แบบยิ่งฉลาดมันก็ยิ่งมืดมากยิ่งมีสติปัญญาก็ยิ่งโง่มากอย่างเงี้ยเพราะสติปัญญาชนิดนี้มันไม่ใช่ความรู้ที่ถูกต้องมันเป็นความรู้ที่เจริญขึ้นเพราะหลงไหลในวัตถุนิยมเนี่ยอธิบายแบบละเอียดแล้วนะมนุษย์เราเนี่ยวิ่งจนเหาะไปเลยก็เพราะอำนาจความหลงไหลในวัตถุนิยมพวกที่ล้าหลังก็เดินไปตอกตอกตอกไปนั่นแหละพวกที่ฉลาดก็เหาะไปอย่างเร็วนะเพื่อไปหาความลำบากหาความลำบากหาความที่มันยุ่งยากหาความทุกข์มากวิ่งเร็วไปก็คือยิ่งรู้มากยิ่งยากนานยิ่งฉลาดก็ยิ่งโง่นี่คือความหมายสั้นๆเท่านี้แหละแต่มันสำคัญมากที่จะเป็นจุดตั้งต้นของการศึกษาเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะหรือความยึดมั่นถือมั่นก็แล้วแต่ต่อไปหัวข้อที่สองไอ้เรื่องตัวกูของกูมันตั้งต้นจากจุดนี้ จุดที่มนุษย์เริ่มฉลาดตัวกูของกูมันก็เริ่มมีมันฉลาดขึ้นไงมันฉลาดมาก ตัวกูของกูก็ยิ่งมาก ตัวตนยิ่งมากเยอะฉลาดจนถึงที่สุดอย่างยุคนี้มันก็ยิ่งเต็มที่เลย ดังนั้นสติปัญญามันจึงถูกนำไปใช้ในการส่งเสริมให้เกิดตัวตนยึดมั่นถือมั่นจนทำลายผู้อื่นเรียกว่าเป็นจุดตั้งต้นของปัญหามนุษย์นั่นแหละเมื่อมนุษย์เริ่มฉลาดมีอินเทลเจนต์ก็เป็นทาสของวัตถุนิยมซึ่งมันพึ่งไม่ได้มันต้องถึงเขาเรียกถึงอีตัวนี้เนี่ยอิน
intuitive intuitive อ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย intuitive wisdom มันเป็นปัญญาแบบนี้ เป็นญาณทัศนะอย่างพระพุทธเจ้านั่นแหละผู้ภาษาไทยนะ เรียกสั้นๆว่า intuition ก็ได้ หรือหาความหยุดความดับนะคะอันนี้จำง่ายๆก็คือว่ามันมี3 in หรือ3 I เนี่ย instinct ก็คือสัญชาตญาณของสัตว์ intellect intelligence สติปัญญาของมนุษย์ธรรมดาintuitive นี่ก็คือ intuition เนี่ยคือญาณของพระอริยะมันมี3 I 3 แบบ แต่มันเป็นคนละแบบกันนะแต่ไม่ง่ายมันมี3 อันมี3 I มันเป็นคนละไอกัน ยกตัวอย่างอย่างสัตว์เดรัจฉาน เช่น ปลาก็แล้วกัน เป็นจุดตั้งต้นของสัตว์ทั้งหลายนะปลาเนี่ยมันอยู่ในน้ำเรียกว่าปลาเนี่ยจะกี่ร้อยกี่พันปีมันก็อยู่มันอย่างนั้นนะเขาบอกว่ามันมีในฟอสซิลรู้จักฟอสซิลไหมไม่ชีเคยไปดูฟอสซิลของหอยสุสานหอยฟอสซิลของปลามันมีอายุ3,000 ล้านปีในหินนะมันก็ยังเหมือนปลาเหมือนเดี๋ยวนี้เลยนะหลายชนิดเลยนะเหมือนเดิมเรียกว่าอะไรมันไม่มีสติปัญญาเลยมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะมันไม่มีสติปัญญา แต่ถามมันมีความทุกข์มันไม่มีความทุกข์นะอย่างเช่นเรื่องกินเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหานะมันปลาเนี่ยมันอดกินได้เป็นอาทิตย์มันก็ไม่ทุรนทุรายอะไรแต่ว่าแต่ถ้าน้ำไม่ดีมันตายนะน้ำเสียเนี่ยมันตายมันไม่ได้กินมันไม่มีอารมณ์หงุดหงิดอะไรนะฉะนั้นเรื่องกินของมันไม่มีปัญหาอย่างนกอะไรแถวบ้านแม่ชีเนี่ยนกเยอะเมื่อกี้นี่ก็มันเยอะมากจนมันเสียงดังมันมาเสียงมันแทรกเข้ามาที่แม่ชีพูดนี่แหละแม่ชีก็ไปไล่มันให้มันไปเกาะต้นอื่นนกเนี่ยมันไม่ได้กินมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะมันก็เดินเขี่ยอะไรไปเนี่ยทุกตอนเย็นๆเนี่ยบ้านแม่ชีนกเยอะมากสารพัดนกเลยเรียกว่าเรื่องกินมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับมันนะแต่มนุษย์เนี่ยไม่ได้นะไม่ได้กิน3-4 ชั่วโมงเนี่ยมันเดือดร้อนนะเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่สำหรับมนุษย์สำหรับคนเนี่ยตามธรรมชาติของมันเนี่ยงั้นคนมีปัญหาเรื่องกินเนี่ยพวกวันนี้ลบราคาฟันกันเพื่อแย่งอาหารแย่งทรัพยากรเนี่ยมันก็เรื่องกินนั่นแหละอันเนี้ยเรียกว่าเรื่องกินก็เป็นปัญหาของเราไงแต่สัตว์ที่มันไม่รู้อะไรเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้นะคะอันนี้ก็มาพูดให้ฟังว่าทำไมมันยิ่งฉลาดมันก็ยิ่งโง่นะต่อไปเรื่องกามเมื่อกี้เรื่องกินนะเรื่องกามพวกเอายกตัวอย่างปลาที่มันสัตว์ในน้ำเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องที่มันเรื่องเล็กเลยเรื่องกามเนี่ยนะแต่คนเนี่ยมันมีส่วนที่ขยายในทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรื่องกามกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่าเรื่องกินอีกนะมันมีความบานปลายขยายตัวกว่าเรื่องกินเนี่ยต่อไปอันที่ 5ก็คือเรื่องเกลียดกินกามเกลียดเนี่ยของสัตว์เนี่ยไม่มีเลยสัตว์มันไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีอะไรทั้งนั้นไม่มีของมันแต่ของมนุษย์ของคนเลยใหญ่เต็มขับฟ้าขับจักรวาลเลยเรื่องเกียรติเนี่ยศักดิ์ศรีอะไรเงี้ยสรุปเรื่องกินกามเกียรติของคนเนี่ยมันขยายใหญ่ไม่มีสิ้นสุดเลยของคนนะส่วนสัตว์มันมาเทียบกับคนแล้วมันกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเรื่องเกียรติสัตว์ไม่มีเป็นหมาเป็นแมวอะไรมันไม่มีศักดิ์ศรีอะไรของมันหรอกมันทำอะไรโดยเป็นชาติญาณดังนั้นมันจึงไม่มีความทุกข์ไอ้ตัวนี้มันจึงมีศักดิ์ศรีมากกว่าตัวนู้นอะไรมันไม่รู้เรื่องหรอกมันไม่มีความทุกข์เรื่องนี้ทีนี้มาจุดที่ตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่ว่ารู้จักมีอะไรที่มันเป็นดีเป็นชั่วนั่นแหละนอกจากกินกามเกลียดแล้วตอนนี้มารู้ไอ้จุดตั้งต้นที่มันจะเกิดความทุกข์มันรู้เรื่องไอ้อันไหนเป็นดีอันไหนเป็นชั่วดีในที่นี้หมายความว่าไอ้ส่วนที่มันส่งเสริมตัวเราส่งเสริมตัวเราตามกิเลสเราเนี่ยแหละคือเรียกว่าดีมนุษย์ก็เริ่มเป็นทุกข์ไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วก็รู้จักที่มันจะยึดในความดีความชั่วความสุขความทุกข์มันจึงตั้งต้นด้วยจุดนี้จุดที่มันรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วนั่นแหละทีนี้สัตว์เดรัจฉานมันไม่มีแบ่งแยกว่าอะไรดีอะไรชั่วลองเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวลองดูเลยเพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีความทุกข์มันไม่มีความทุกข์เลยมาจนกระทั่งมันเป็นการเป็นคนป่า
คนป่าก็ยังไม่มีความหมายว่าดีว่าชั่วนะเออแต่พอมาถึงคนป่ายุคหนึ่งเริ่มต้นแยกจากที่เอ่อเคยมีเป็นสิ่งเดียวแยกเป็นสองสิ่งได้เนี่ยคุณสมบัติที่เรียกว่าดีและชั่วนี่แหละนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความทุกข์เริ่มแยกเป็นสองอย่างได้ไงนะครับเออยกตัวอย่างในคัมภีร์คัมภีร์ไบเบิลของอ่าของคริสต์นะเขาเขียนเอาไว้ในรูปของนิยายเนี่ยที่เราเคยได้ยินกันนะเรื่องอาดัมกับอีฟซึ่งมันก็เอ่อมันไปตรงกับของอินเดียกับของจีนและพวกอื่นอีกในความสำคัญที่ว่ามนุษย์เริ่มมีความทุกข์เมื่อรู้จักฝ่ายนี้ดีฝ่ายนี้ชั่วเออแล้วก็ไปหลงในรักดีเกลียดชั่วมนุษย์มันมีความทุกข์เรื่องนี้ในไบเบิลเขาก็พูดนี่คือความยึดมั่นถือมั่นเออก็คือได้ความต้องการของกิเลสนั้นเรียกว่าดีมีเพียงเท่านี้แหละในสมัยนั้นเออแต่มันก็มีปัญหาทันทีว่าอันนี้เราเอา อันนี้ไม่เอา อันนี้เรารัก อันนี้เราเกลียดเนี่ยทีเนี้ยเอออันนี้ของเรา อันนี้เป็นของศัตรูอะไรทำนองเนี้ยในไบเบิลเป็นคัมภีร์ที่ดีนะที่ดีมากเลย เขาก็เขียนไว้อย่างรัดกุมเนี่ย ในรูปที่ว่าอาดัมกับอีฟเนี่ย กินผลไม้ต้นที่หนึ่งแล้วก็รู้ดีรู้ชั่วเลย พระเจ้าก็เลยสาปให้เป็นจุดตั้งต้นของความทุกข์แล้วก็เป็นบาปด้วย คือว่าถ้ามีลูกหลานก็ต้องเริ่มต้นด้วย เพราะลูกหลานก็จะทำเหมือนมนุษย์คู่แรก คือยึดมั่นในถือมั่นถือมั่นในเรื่องดีเรื่องชั่ว อันนี้เป็นในคัมภีร์ของไบเบิลนะคะ ทีนี้ตามหลักในพุทธศาสนาของเรามันก็เหมือนกันนะมันเริ่มต้นด้วยอุปทานเมื่อรู้จักแยกดีแยกชั่ว ถ้ามันไม่มีอุปทานอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันแยกไม่ได้เนี่ยมันก็เกิดอุปทานไม่ได้ เกิดจากอุปทานที่มันไปยึดตัณหาเนี่ย อย่างสัตว์เนี่ยหิวข้าวเนี่ย สัตว์มันหิวข้าวเนี่ย ไม่ได้จัดว่าเป็นตัณหานะมันเป็นสัญชาตญาณมันเป็นความหิวตามธรรมดาเพราะตัณหามันต้องประกอบด้วยอวิชชาใช่ไหมประกอบด้วยอวิชชาโมหะเป็นเหตุ ทำให้อยากความอยากมันจึงเป็นตัณหา เช่นคนหิวข้าวตามธรรมชาติเนี่ยนะก็ไม่จัดว่าเป็นตัณหานะสมมติรู้สึกหิวข้าวเนี่ยไม่ได้เป็นตัณหา มันมีความรู้สึกทางกายของมันเฉยๆมันไม่ได้มาจากอวิชชา แต่ถ้ามันหิวด้วยอวิชชาเช่นหิวแล้วมีอาการหงุดหงิดไม่ได้กินเนี่ยมีอาการโกรธขึ้นมาโกรธคนข้างๆคนครัวมั่งอะไรโกรธแม่ครัวมั่งอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันโกรธขึ้นมาด้วยมานะทิฏฐิตัณหาวิชาอุปทานเนี่ยมันไม่ได้หิวแบบสัตว์ทั่วไปแหละมันหิวแบบมันไม่ได้หิวแบบอินสติส่วนคนนะมันเป็นอินเทลเล็กคือมันมีสติปัญญาฉลาดใช่ไหมพอเริ่มหิวมันก็ไม่ได้เป็นไปตามสัญชาตญาณแต่มันมีความรู้สึกโกรธที่ไม่ได้กินหงุดหงิดที่ไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ยก็โทษคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าความหิวมันจะเหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะความหิวแบบอินเทลเล็กเนี่ยมันมีความโง่เข้าไปด้วยหิวชนิดเนี่ยมันเป็นแบบตัณหาเคยได้ยินนะไอ้นิยายของไทยปรัมปราไหมของเขาน้อยฆ่าแม่ไม่เคยฟังจากปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังพ่อแม่ไปทำนาเออลูกชายทำนาแทนพ่อแม่ก็เอาข้าวไปให้ แต่มาช้าหิวมากเออเรื่องย่อๆก็คือหิวจนตาลายฆ่าแม่ตัวเองเลยคิดว่า คือเห็นด้วยความที่หิวแม่เอาข้าวมากล่องนิดเดียวก็คิดว่าตัวเองไม่อิ่มอ่ะเออก็เลยว่ายังไงลูกฆ่าแม่ตัวเองตายแล้วก็ไม่รู้แม่ตัวเองตายนะไปนั่งกินข้าวที่เหลือปรากฏว่ากินไม่หมดหรอกอารมณ์หิวอ่ะมันก็เกิดความโลภว่าเอามาให้น้อยอะไรเงี้ยนะอันนี้เป็นนิยายโบราณที่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังในที่เคยฟังคุณตาเขาเล่าให้ฟังคือฟังแล้วก็โอ้ฆ่าแม่เลยเหรอเนี่ยตาเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้เล่าเป็นนิทานแต่มันเป็นหิวแบบอินสติ้งแบบสัตว์เนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยนะเขาเรียกว่ามนุษย์มันมีความทุกข์เพราะว่ามันมีความหิวมากกับสัตว์ยกตัวอย่างเช่นปลาไม่ได้กิน3-4 วันก็ไม่เป็นไรเนี่ยแต่คนไม่ได้กิน3 วันเนี่ย
ตายแน่เลยหงุดหงิดงุนงานคิดไปทางอกุศลต่างๆเลยหิวขึ้นมาก็ อย่างที่เราไปฟังเป็นยักษ์เป็นมารในทางจิตวิญญาณนั่นแหละไม่เหมือนกันนะเอออันนี้ยกเว้นเป็นพวกไอ้ฤาษีชีพไพรอะไรนะไม่เป็นเพราะฝึกมาแล้วภริยะบางท่านก็ฝึกมาดีแล้วท่านหิวก็ให้หิวธรรมดาแต่มันก็หิวแบบตามธรรมชาติไม่ได้หิวแบบอินเทเล็กก็คือว่าหิวแบบที่ว่ามีสติปัญญานั่นนะเออเริ่มจากจุดตั้งต้นของความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเออมันเริ่มจากตรงนี้แหละ ที่ว่ามันมีความหิวแล้วหงุดหงิดอะไรเงี้ยมันเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นหรือจุดตั้งต้นของความทุกข์ของตัณหาของมนุษย์ในโลกเขาประมาณกันว่าเมื่อ8,000 กว่าปีเนี่ยนะก่อนพุทธกาลเนี่ยเขาถือกันว่าไอ้คัมภีร์ไบเบิลตอนต้นๆนะที่ยังไม่ได้เป็นของพระเยซูตอนต้นน่ะเมื่อประมาณ8,000 ปีมานี้เองนะมนุษย์เริ่มจริงจังกับความดีความชั่วก่อนหน้านี้มนุษย์ก็ไม่รู้สึกจริงจังกับเรื่องนี้ ไม่ได้รู้สึกจริงจังเรื่องความดีความชั่วอะไรมากนะแม้มนุษย์จะมีบ้านเรือนมีอะไรอยู่แล้วนะแต่ก็ยังไม่จริงจังกับไอ้ยึดมั่นถือมั่นเรื่องดีเรื่องชั่วต่อเมื่อ8,000 ปีมาเนี้ยมนุษย์เข้าใจคำว่าดีชั่วในลักษณะที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์แล้วก็ยิ่งฉลาดมากขึ้นหรือเนี่ยแล้วมันก็ยิ่งโง่ตอนนี้แหละความฉลาดมันวกไปในทางที่ทำให้ยึดมั่นถือมั่นไงยึดแบบแนบเนียนแบบละเอียดสุขุมแบบสักประมาณ8,000 ปีเนี่ยก่อนพุทธกาลนี่แหละเริ่มมีดีมีชั่วมีอะไรกันเลยในคัมภีร์ไบเบิลนะยุคตอนต้นๆเขาก็บอกอย่างนี้นะซึ่งเราเอามาดูมาคำนวณแล้วมันก็ตรงกันเนี่ย ถ้าดูตามร่องรอยของไอ้ซากโบราณสถานกับโบราณวัตถุแล้วมันก็น่าจะจริงอยู่นะแสดงว่าก่อนพุทธกาลเนี่ยพุทธศาสนาเราเนี่ยประมาณ5,000 ปีเนี่ยมนุษย์เริ่มฉลาดแล้วก็คือฉลาดที่จะยึดมั่นถือมั่นมีดีมีชั่วแล้วก็มีความทุกข์อยู่ตรงนั้นมันก็เรียกว่าโง่ขึ้นไปอีกแต่นี้ในคัมภีร์ใหม่ของไบเบิลเนี่ยไม่เป็นพระเยซูแหละรุ่นพระเยซูสอนเรื่องแบบว่าพระเยซูสอนเรื่องแบบไม่รู้จักตายคล้ายๆกับมนุษย์เนี่ยต้องหมดความยึดมั่นถือมั่นต้องไม่มีตัวตนที่มันจะเป็นที่จะทำให้เป็นทุกข์นั่นแหละอันนั้นแหละมนุษย์จะไม่รู้จักธรรมะตายนะฮะซึ่งมันเหมือนกับพุทธศาสนาของเราที่ว่ามีทรัพย์สมบัติก็จงมีความรู้สึกเหมือนกับไม่มีในพุทธศาสนาเราก็บอกอย่างนี้นะมีความสุขความทุกข์ก็เหมือนกับไม่มีความสุขความทุกข์ในคัมภีร์ใหม่ของพระเยซูเนี่ยก็เริ่มสอนว่าชีวิตที่ไม่รู้จักตายแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเป็นของเราเป็นเราเป็นเขาเป็นเราอะไรเงี้ยไม่คิดว่าเป็นอะไรเสียเลยก็ดีกว่าเสียดีกว่าในคัมภีร์ใหม่ของพระเยซูก็บอกอย่างนี้ไม่เป็นอะไรเลยดีกว่าแต่ถ้าจะให้คิดก็คิดว่าเป็นของพระเจ้าก็แล้วกันนี่คือกรณีที่พุทธศาสนาถือว่าเป็นของธรรมชาติซึ่งมันความหมายมันตรงกันเลยพุทธศาสนาบอกว่าอย่าไปปล้นธรรมชาติมาเป็นของเราก็แล้วกันนะคะเพราะทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนี่ก็แปลว่าคำสอนของศาสดาทั้งสองก็คือทั้งคริสต์และพุทธของเราเนี่ยก็มีความมุ่งหมายที่จะห้ามล้อมนุษย์ให้หยุดมนุษย์ในเรื่องความยึดมั่นถือมั่นเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องตัวกูของกูนั่นแหละตรงกันเลยทั้งคริสต์ทั้งพุทธแล้วก็มองเห็นว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเต็มร้อยเลยพวกคริสเตียนเขาจริงๆแล้วเขาอ่านตำรางเขาคัมภีร์เขาก็ไม่เข้าใจด้วยซ้ำพอๆกับพุทธเราก็ไม่เข้าใจเรื่องสุญญตากับอนัตตานะคะยกเว้นพวกที่ปฏิบัติในไบเบิลหน้าแรกนั้นน่ะเขาบันทึกทางวิทยาศาสตร์ไว้อย่างดีเลยนะที่จริงๆมนุษย์ควรจะรู้ด้วยอธิบายว่าพระเจ้าสร้างแสงสว่างเป็นเรื่องแรกเลยก็คือสร้างกฎธรรมชาติก็คือธรรมนั่นแหละตรงกับพุทธของเราตรงนี้ฉะนั้นกฎธรรมชาติมันมีก่อนสิ่งใดมันจึงบันดาลให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมาตามลำดับจนกระทั่งมีสัตว์มีชีวิตซึ่งมันยังไม่มีปัญหาเรื่องความทุกข์จนถึงสมัยเมื่อมนุษย์เริ่มรู้จักดีกับชั่วมีอุปทานเกิดขึ้นแหละมีความอยากจะมีอยากจะไม่มีขึ้นมาตรงนี้มันเริ่มต้นความทุกข์แล้วอยากจะมีอวิชชามันก็ตั้งต้นอุปทานก็เกิดขึ้นมนุษย์เริ่มมีความทุกข์เมื่อสักประมาณ8,000 ปีมานี้
เขาบอกคำนวณดูมันพอเหมาะพอดีเลยมนุษย์เริ่มโง่เริ่มหลงในความดีความชั่วซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยหลงเพราะมันไม่มีปัญหาใดๆที่จะทำให้ต้องคิดไงคิดไม่มีปัญหาที่ทำให้คิดอย่างที่กิเลสมันจะคิดมันไม่มีตรงนี้ในพระสูตรทีฆนิกายก็บอกว่า เมื่อมนุษย์ยังอยู่ในระบอบที่ไม่มีอะไรเป็นของใครไม่มีความทุกข์เหมือนกัน อยู่ในระบอบที่ไม่มีอะไรเป็นของใครมันก็ไม่มีความทุกข์เช่นตื่นขึ้นมาก็สว่างก็ไปเก็บผักเก็บหญ้าอะไรเก็บเมล็ดจากในป่ามากินไปล่าสัตว์อะไรตามมีตามเกิดมนุษย์คนหนึ่งก็ไปเก็บล่าสัตว์ก็จะกินสำหรับวันนี้แค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไร มันก็ไม่มีความอยากไม่ได้ยึดมั่นอะไร แต่พอนานเข้าก็เริ่มคิดว่า เอามากินหลายๆวันดีกว่า เนี่ยเป็นจุดตั้งต้นอย่างนี้แหละ มนุษย์ทุกคนเอามากินหลายๆวันมันก็ เอออาหารมันก็หมดใช่ไหมเอามาตุนไว้เนี่ยมันก็พืชผักอะไรมันก็เกิดไม่ทันแล้วมนุษย์ก็เกิดมากขึ้นกิเลสมันก็เรียกว่า ความไม่มีอะไรเป็นของเรา มันก็เริ่มมีขึ้นกิเลสที่บอกว่ามันไม่มีอะไรเป็นของเรา มันมีขึ้นมันเริ่มมีการสต็อกตุนอาหารมีสัตว์ก็เอามาเลี้ยงเอามาผสมพันธุ์ให้มันเกิดขึ้นใหม่ มันก็เริ่มมีความคิดทางตัวกูของกูรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมีข้าวมีสัตว์มีอะไรมากขึ้น มันก็สำหรับที่จะมันก็จะนอนไม่หลับเหมือนแต่ก่อน ไม่มีความสุขเหมือนแต่ก่อน เพราะมันเริ่มที่จะคิดมีนั่นมีนี่ทีนี้ลองเปรียบเทียบดูว่าไอ้ความแตกต่างระหว่างความต้องการตามสัญชาตญาณเนี่ยนะกับความต้องการทางสติปัญญาของมนุษย์เนี่ย มันเริ่มแยกตัวกันตอนนี้แหละ ตอนที่มันใช้สติปัญญาหว่านล้อมเอามาเช่นเลี้ยงสัตว์มาผสมพันธุ์สัตว์เนี่ยต่อมาก็คิดไปหนักๆเข้าไปบุกรุกเอาของคนอื่นมาเอามาสร้างเป็นกำลังสร้างอาวุธบ้างนี่แหละนี่เริ่มที่จะเบียดเบียนเริ่มที่จะมีความบ้าเกิดขึ้นแล้วมีความยึดมั่นถือมั่นไอ้ตัวกูของกูมันก็เริ่มเป็นทุกข์เริ่มเป็นทุกข์แล้วในสมัยที่ยังไม่มีสติปัญญานะมันก็เป็นมันเรียกว่ามันอยู่แบบสบายเขาก็มีความฉลาดเป็นในตัวของเขาเนี่ยมันฉลาดในตัวที่เขาไม่รู้หรอกแต่พอมันฉลาดมากมันก็โง่มากอย่างคนในยุคสมัยนี้แหละฉลาดมากก็ยิ่งโง่มากมันก็ยิ่งตีตนไกลออกจากความสงบสุขจริงไหมท่านสังเกตดูคือยิ่งอยากมากก็ยิ่งหลงมากแล้วก็ยึดถือมากนะครับอยากแล้วก็หลงแล้วก็ยึดถือไว้มากในคัมภีร์สอนไว้ว่าคัมภีร์ไบเบิลนะใครแสวงหาหรือมีไว้เกินกว่าความจำเป็นคนนั้นเป็นคนบาปคัมภีร์ไบเบิลของพระเยซูท่านเขาบอกอย่างนี้แสวงหาแล้วก็มีความเกินมันเกินความจำเป็นอ่ะก็เป็นคนบาปแต่ว่าศาสนิกของเขาก็ไม่ได้ปฏิบัติตามนี้ปฏิบัติตรงข้ามหมดฉะนั้นเขาจึงต้องทิ้งเรียกว่าทิ้งศาสนาเลยแหละพวกเราก็เหมือนกันก็เริ่มเห็นแก่ตัวมากกว่าเห็นศาสนาเริ่มทั้งทิ้งศาสนา มีศาสนาก็เป็นเพียงแต่ในทะเบียนนั้นเป็นเพียงแต่ปากไม่ได้เป็นปฏิบัติตามนั้นหรอกมันก็เป็นกันหมดทั้งโลกแหละมีใครไม่ตุนมั้งตุนอย่างเดียวยกเว้นพระสงฆ์ที่ท่านทำตามหลักตามวินัยเนี่ยเขาไม่มีการตุนของกินที่แม่ชีไปจำพรรษาก็ไม่มีการตุนก็อยู่ไปวันๆหนึ่งมันก็ไม่ต้องคิดอะไรจริงๆไม่ต้องคิดอะไรถ้ามีการตุนเกิดขึ้นเริ่มมีการคิดแล้วนะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรืออิสลามหรือพุทธเนี่ยให้กลับไปเป็นศาสนิกชนที่ดีมันก็จะหมดปัญหาโดยการควบคุมกิเลสตัณหาโดยใช้สติปัญญาหมุนกระแสวกกลับไปหาที่สงบไม่เป็นทาสของวัตถุนิยมใช้สติปัญญาที่ถูกทางก็จะกลายเป็นญาณทัศนะตามแบบภาริยะทั้งหลายนั่นแหละไอ้โลกเราทุกวันนี้มันเปรียบเหมือนดูข่าวคราวนะก็เหมือนว่าอย่างประเทศยูเครนก็แล้วกันมีปัญหากันตรงนี้ก็เรียกว่าลบกันไปพลางแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันไปพลางนั่นมียุคหนึ่งยุคสมัยนึง
อืมลบกันไปพลางหมายความว่า มันก็ไม่หยุดลบกันหรอกทั้งแถบฝั่งตะวันตกอ่ะเพราะเขาระแวงกันเนาะอเมริกาก็ระแวงระแวงนู่นระแวงยูเครนก็ระแวงอเมริกามั่งระแวงรัสเซียมั่งก็โอ้โหมันก็ปวดหัวกันนั่นเนี่ยมันจริงๆแล้วอ่ะมันจะลบกันนะถ้าก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันไปพลางก็ได้ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นแบบถ้ามันจะลบกันนะมันเป็นวัฒนธรรมทางวัตถุอะมันยิ่งทำให้มันเออเขาเรียกว่าอะไรบ้าไปกว่าเดิมอะคือเขาต้องการในอ่าเขาเรียกว่าอะไรในยูเครนมีแร่ธาตุอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ชีก็อ่านลงยังไม่ได้อ่านรายละเอียดมันมีแร่ธาตุทางธรรมชาตินะเขาก็ต้องการตรงนั้นไปก็เรียกว่าต้องการในทางวัตถุมากกว่าไอ้เรื่องที่จะแลกวัฒนธรรมทางจิตวิญญาณแทบไม่มีเลยนี่นะคะก็ถ้าเกิดว่ามีข้อเสนอว่ามีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางจิตวิญญาณเนี้ยเป็นความรู้เกี่ยวกับศาสนาในทางตะวันออกแลกเปลี่ยนกับทางตะวันตกนะเรียกว่ามันก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะวัฒนธรรมทางจิตวิญญาณที่เรียกว่าธรรมะนั่นแหละหาแทบไม่ได้อันนี้เป็นคำเห็นของหลวงพ่อนะไม่ใช่ของแม่ชีแล้วสมัยหลวงพ่อนี่ก็อาจยังพอเป็นไปได้อยู่เรียกว่าลบกันไปพางพยายามหาของดีมาแลกเปลี่ยนกันไปพางก็คือธรรมะไม่ว่าศาสนาไหนก็ตามมันก็ตรงกันที่สอนให้ทำลายความเห็นแก่ตัวเนี่ยให้เห็นอันตรายของการมีตัวกูของกูอันนี้ก็แบบที่จริงอันนี้เป็นความเห็นแม่ชีว่าที่จริงทุกชาติเดี๋ยวนี้ก็เริ่มกลัวสงครามกันนะที่กลัวเพราะอะไรกลัวความพ่ายแพ้กลัวความพ่ายแพ้ก็คือมนุษย์จะเกิดความอดอยากก็พยายามที่จะหยุดสงครามหันมาแลกเปลี่ยนกันก็ยุคนี้มันก็เป็นอย่างนี้ไปนะแต่ถ้าเห็นว่าถ้าแลกเปลี่ยนในสิ่งที่มันสามารถหยุดสงครามได้ก็คือแลกเปลี่ยนในด้านทางจิตวิญญาณก็คือธรรมะนั่นแหละฉะนั้นในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างชาติแทรกธรรมะเข้าไปให้มีการแลกเปลี่ยนธรรมะคือในทางที่ดีของจิตวิญญาณระหว่างกันและกันก็น่าจะเป็นไปได้เนาะแต่ยุคนี้ยากมากเลยทำอย่างเงี้ยแบบมันจะทำให้คนเข้าใจความลึกลับของความทุกข์ได้นะมันก็ยิ่งจะทำให้ฉลาดเนี่ยมากกว่ายิ่งฉลาดยิ่งโง่เนี่ยค้นพบจุดตั้งต้นอันนี้เสียก่อนจุดตั้งต้นที่ทุกประเทศทุกชาติจะต้องรู้หาทางแลกเปลี่ยนสิ่งที่จะทำให้มันรู้ให้ความรู้เนี่ยให้มันระบาดไปตามเยาวชนประชาชนทั่วไปเนี่ยนะคะอันเนี้ยเพื่ออะไรเหรอเพื่อพวกเขาจะได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีได้นะคะโลกมันก็จะเปลี่ยนโฉมหน้าไปในทางที่ฉลาดจริงมันจะเป็นได้มากแค่ไหนอันนี้เป็นข้อเสนอเฉยๆแต่ว่าเป็นไปได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่แต่นี่สำหรับพวกเราแล้วก็รู้จุดเริ่มต้นของความทุกข์ในโลกด้วยร่างกายยาวานะคือนี่แหละที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละมันตั้งต้นวินาทีที่เราเริ่มหลงความดีความชั่วเราเกิดจากท้องแม่ก็เรายังไม่รู้จักดีชั่วหรอกมันมีแต่สัญชาตญาณเรื่องเจ็บเรื่องป่วยเรื่องหิวอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละมันยังไม่มีความทุกข์อะไรมากมากไปกว่าธรรมชาติแต่โตไปเริ่มเติบโตไปได้ยินคำว่าแม่ของกูบ้านของกูเนี่ยอะไรก็ของกูหมดเริ่มรู้จักแยกแล้วระหว่างได้กับเสียดีกับชั่วกำไรขาดทุนนี่แหละเริ่มมีความทุกข์ขึ้นมาเรียกว่าถ้าเด็กๆไม่ได้รับการสั่งสอนที่ถูกต้องเนี่ยอันนี้ไม่ชี้ออกความเห็นว่าเพราะครอบครัวละทิ้งศาสนานะมีวัฒนธรรมวัตถุเข้ามาบ่อยๆเด็กก็เป็นทาสอารมณ์ไปหมดเช่นโทรศัพท์มือถือที่เห็นพ่อแม่เขาเลี้ยงลูกด้วยโทรศัพท์มือถือมีลูกร้องมากตัดปัญหาก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือให้ลูกเล่นเออพอโตขึ้นมาก็ติดโทรศัพท์มือถือพ่อแม่จะสอนยังไงเขาก็ไม่ฟังแล้วอันนี้เป็นจุดตั้งต้นมันก็เน้นแฟนที่จะเป็นทุกข์พอดีดูข่าวในโซเชียลมีเดียมีเด็กหนุ่มหน้าตาดีด้วยจะกระโดดสะพานลอยเพื่อฆ่าตัวตายแล้วก็มีคนซึ่งไม่ใช่ญาติพี่น้องหลายคนเดินผ่านไปมาห้ามเราใส่มั่งแม่ค้ามั่งก็มาห้ามนี่เนี่ยก็
มันเกิดจากอะไรรู้ไหมเด็กสิ่งเนี้ยมันเกิดถ้าเป็นลูกหลานเราเนี่ยเราต้องสอนให้เขารู้จักไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรแต่ว่าเขาก็ฟังจากคนที่เขาไม่รู้จักเนี่ยก็พูดให้เขาฟังเนี่ยเขารู้ว่าเป็นพวกปรารถนาดีต่อเขาเพราะนั้นไม่รู้จักกันเขาก็ฟังโดยดีนะอืมก็ยังคิดว่าถ้าแม่ชีอยู่เนี่ยก็จะบอกว่าที่เราเจออุปสรรคมาน่ะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเองนี่เด็กเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยมีภูมิต้านทานในทางจิตวิญญาณกันนะมันเกิดจากโลกโซเชียลด้วยก็ได้โลกโซเชียลมันเร็วอะบางทีเด็กมันต้องการอะไรทันทีทันใจอย่างเงี้ยในโซเชียลมีเดียนั่นแหละมาแบบทันทีทันใจอะมันรอคอยอะไรไม่เป็นเยอะไม่ที่เห็นเยอะที่เขาเลี้ยงลูกกันจนต้องแกติดโซเชียลมีเดียกันนะคะอันนี้มันเกิดจากอืมมันมันถามว่ามันเกี่ยวกับการยึดไหมใช่ เกี่ยวกับการยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนั่นแหละเป็นเยอะไหมทีนี้เรามาพูดในเรื่องอนุสัยหรือสังโยชน์กันที่เราบอกเราสอนกันว่าไอ้อนุสัยเนี่ยมันเป็นกิเลสนอนเนื่องในสันดานอันนี้ไม่ใช่นะมันเป็นสัตตตะทิฏฐินะเป็นมิจฉาทิฏฐิมันไม่ใช่ความจริงแล้วกิเลสมันเป็นกิเลสเนี่ยมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลากิเลสที่เรามีอ่ะมันจะมีการเกิดดับอยู่ตลอดแต่มันเร็วเออแต่ที่ว่าที่เราว่ามันมีแต่ที่เราบอกว่ามันเป็นนอนเนื่องมันไม่ใช่อ่ะมันเกิดจากความเคยชินมากกว่าจนเหมือนกับว่ามันไม่ได้เกิดดับมันชิน อารมณ์นี้มามันก็โกรธทันทีอารมณ์นี้มาก็รักทันทีอย่างเงี้ยอย่างคนที่โกรธง่ายอย่างเงี้ยโกรธมีโทเป็นเจ้าเรือนโทสะพูดอะไรไม่ถูกหูมันโกรธทันทีอย่างเงี้ยมันเกิดจากความเคยชินคล้ายๆก็ว่ามันก็ยังมีตัวอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยที่จริงแล้วอ่ะมันเกิดจากจิตมันปรุงแต่งพออารมณ์นี้มามันก็เป็นเดี๋ยวนั้นแหละเป็นตอนนั้นแหละเพราะความเคยชินอ่ะเออหลายครั้งหลายเป็นแสนๆครั้งนี่แหละมันทำให้เร็วมากแต่จริงๆมันเกิดดับกิเลสมันเกิดดับตลอดเวลาแต่มันเร็วไงจนเรารู้สึกคล้ายๆว่ามันมีอยู่ในสันดานอะไรอย่างนั้นจริงๆนะไม่ใช่นะกิเลสมันเกิดดับแต่ว่ามันเป็นความเคยชินที่เราเคยชินมาหลายครั้งแสนครั้งอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเลยเรียกว่าเป็นอนุสัยอนุสัยคือความเคยชินที่มันหมักหมมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจนถึงมันยากที่จะถอนยากที่จะถอนไงคนอย่างคนโกรธมากๆมันก็แบบมีอะไรมันก็โกรธไปหมักหมมเรื่อยๆยกตัวอย่างไม่เชี่ยเป็นโทสะเป็นเจ้าเรือนเงี้ยมันมีอะไรหมักหมมเลยมันก็จะโกรธขึ้นมาเงี้ยมันยากที่จะถอนมันยากนั่นแหละแต่ถ้าถอนได้ก็มันก็ต้องต่อสู้ไปแหละมีวิธีปะทะประทังบ้างบรรเทาบ้างป้องกันบ้างทำลายกันจริงๆหลายๆอย่างอะไรเงี้ยตามแบบวิธีปฏิบัติในทางพุทธศาสนาเราเนี่ยแหละถอนได้เป็นพระอรหันต์ไปเนี่ยถอนปฏิบัติมากๆเข้าให้ความเคยชินมันถอยกำลังลงไปเลยลดกำลังลงเรื่อยๆเลยจนมันสูญหายไปเราก็เอาสติปัญญาใหม่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นญาณทัศนะที่จริงตัวนี้แหละถ้าความเคยชินนี้มันยังอยู่มันก็เป็นธาตุของอารมณ์โกรธถ้ามันยังอยู่นะมันเป็นความเคยชินที่เราเคยโกรธเคยอะไรนี่แหละคือหมักหมมกันเข้าไปเยอะๆนะมันก็เป็นธาตุของอารมณ์อันนี้ก็เรียกว่ายิ่งฉลาดยิ่งโง่นะคือยิ่งฉลาดยิ่งโง่ยิ่งโกหกเก่งยิ่งขโมยเก่งยิ่งทำอะไรเร็วๆเก่งนั่นแหละยิ่งฉลาดก็ยิ่งเป็นทุกข์เพราะอำนาจของสิ่งที่เรียกว่าอนุสัยหรือสังโยชน์นี้เป็นความรู้ที่เป็นวิทยาศาสตร์นะหรือเป็นจิตวิทยาที่มีรากฐานในวิทยาศาสตร์นั่นแหละหรือสามารถใช้เป็นเดิมพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางจิตวิญญาณของเราได้นะธรรมะของเราอย่างนี้แหละของคริสเตียนของอิสลามยังไงก็เอามาแลกเปลี่ยนกันได้ผลสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องเดียวกันหมดขอให้ตีความให้ถูกกันแล้วกันอย่าไปตีความผิดอย่างยกตัวอย่างของเราจื้อพูดว่าให้มองเห็นความหลอกลวงทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจเขาบอกเราเห็นด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้ยินทางทวารทั้งหกเนี่ยมันเป็นความหลอกลวงหมดเลยอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องเป็นเดิมพันได้สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนได้ในทางตะวันตก
ให้ทางตะวันตกก็เข้าใจทางตะวันออกตะวันออกก็เข้าใจทางตะวันตก อันเนี้ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้มันโลกมันก็มีแต่สันติภาพไงแต่ก็ความจริงแล้วไอ้ที่แลกเปลี่ยนกันอะส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกมันมาแลกเปลี่ยนในด้านวัตถุมากกว่าแลกเปลี่ยนเรื่องการทำพลังงานไฟฟ้าทำประมงทำนาอะไรปีหนึ่งจะได้3-4 คนอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นไอ้ด้านทางวัตถุ เป็นปัญหาเฉพาะหน้า ไม่ได้ช่วยให้โลกมีสันติภาพอะไรเพราะมนุษย์เนี่ยมีกิเลสเห็นแก่ตัวอยู่แล้วที่จริงควรจะสอนให้มนุษย์ฉลาดในเรื่องจิตวิญญาณก่อน มันก็จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ไม่เห็นแก่ตัว มันก็โลกมันก็จะไม่ขาดแคลนอะไรไม่ใช่ว่าฉลาดที่จะรู้หนังสือใช้เครื่องมือสื่อสารโซเชียลมีเดียมากเกินไป มันก็ทำให้เด็กๆของเราอ่ะ มันอะไรมันคลั่งกันเยอะนะคะมันไม่ได้เอามาถ่ายทอดในสิ่งที่ทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์มากขึ้นหรอกโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยโซเชียลมีเดียมันเป็นซาตานไปหมดเลยนะมีข่าวจริงบ้างเท็จบ้างมีแต่ข่าวเท็จนะไม่ชีดูมันทำให้มนุษย์เป็นทุกข์แล้วก็เลวลงไม่ได้ช่วยให้ลืมหูลืมตาเลยข่าวเท็จก็มีมันกล้าเอามาลงได้เพื่อเรียกยอดไลค์คนเดี๋ยวนี้มันก็เป็นกันขนาดนี้แล้วนะมีเด็กสาวคนหนึ่งติดโทรศัพท์มือถือจนมีอาการแบบสั่นคือเอาโทรศัพท์มันอาการทางจิตแน่ๆก็คือเอาโทรศัพท์ออกไปมือก็ยังกระดิกเหมือนได้กดโทรศัพท์อ่ะนี่ก็ลงข่าวในทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมีอาการอย่างนั้นเลยนะเรียกว่าติดเล่นเกมอ่ะจนเอาโทรศัพท์ออกไปเนี่ยเอายึดโทรศัพท์คืนเนี่ยมือก็ยังขยับเหมือนจะเล่นเกมอยู่ตรงนั้นมีอาการทางจิตแล้วเนี่ยเป็นอย่างนั้นไปได้เนี่ยทำให้ไม่ได้ช่วยลืมตาอะไรขึ้นเลยเนี่ยนะฉะนั้นก็ขอให้เราเรียกว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศในลักษณะที่ทำให้มนุษย์รู้จักจุดตั้งต้นของความทุกข์กันดีกว่า คือไม่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องไอ้ตัวกูของกูเรื่องที่จะดีกว่าคนอื่นเรื่องที่จะชนะคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเรามีเขาเรียกอะไรแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันแบบนี้นะมันก็จะค่อยๆการเบียดเบียนก็จะน้อยลงแล้วก็จะหายไปเองแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้คนเราเดี๋ยวนี้มันกระโจนไปความมืดหมดเรียกว่าจุดตั้งต้นของไอ้ตัวกูของกูมันอยู่ตรงไหนความทุกข์มันก็ตั้งต้นตรงนั้นแหละถ้าเราเข้าใจมากขึ้นเนี่ยในเรื่องอย่างเงี้ยนะเออแม่ชีก็พูดมาเยอะแล้วพูดซ้ำๆซักๆด้วยถ้าเข้าใจเราก็จะไม่รู้สึกเบื่อหรอกเออก็ยิ่งว่าให้จำคำว่ายิ่งฉลาดก็ยิ่งโง่กันแล้วกันหมายถึงความฉลาดของปุถุชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในสมัยนี้ยุคนี้แหละยิ่งเรียนมากยิ่งไกลต่อแสงสว่างไกลต่อความสงบทำให้โลกมืดมนด้วยมันก็ไม่มีอะไรน่าเลื่อมใสเราก็ทิ้งของดีๆของเดิมของปู่ย่าตายายไปคนร้ายไปนิยมไอ้ของทางผิดๆนิยมไอ้ความเจริญสมัยใหม่ที่มันผิดมันหาที่ถูกยากที่ถูกยากมากดูจากนักการเมืองก็ได้มองเห็นผิดเป็นถูกเยอะโลกเราทุกวันนี้เป็นแบบนี้โลกทุกวันนี้มันก็อยู่ในกำมือของคนกลุ่มเดียวเท่านั้นน่ะเป็นลูกทุนนิยมก็พวกในทุนแล้วก็นักการเมืองบางกลุ่มคนพวกนี้ไม่ควรจะมีอำนาจในรัฐบาลด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้แม่ชีมาเปรียบเทียบอันนี้พูดนอกเรื่องนะสมัยแม่ชียังเด็กๆแม่ชีก็สนใจการเมืองเพราะว่าพ่อชอบพูดเรื่องการเมืองในวงกินข้าวเราก็เลยสนใจไปตรงนั้นด้วยนะคะนักการเมืองสมัยก่อนยังมียางนะยังมียางอายไม่กล้าพูดโกหกอะไรมากพูดอะไรแล้วก็ต้องทำตามนั้นเดี๋ยวนี้พูดแบบเอาประโยชน์เข้าตัวอย่างเดียวไม่มีธรรมะเป็นหลักหรอกไม่มีเห็นนักการเมืองมาตั้งแต่สมัยยังเด็กๆสาวๆแล้วจนถึงสมัยเนี้ยไม่ได้มีอะไรพัฒนาขึ้นเลยมีแต่จะเลวลงเห็นด้วยตาตัวเองนะมีแต่เลวลงพูดโป้ปดมดเท็จได้อย่างน่าชื่นตาบานด้วยไม่มีความละอายนะคะไม่ว่าศาสนาไหนก็ไม่ให้พูดโกหกเพื่อประโยชน์แก่ตัวนะให้ถือธรรมะเป็นหลักพูดจากันแต่ที่จะให้ธรรมะอยู่ได้เดี๋ยวนี้หายากถ้าใครจะทำประโยชน์ก็ทำในทางที่มันดีขึ้น
อเดี๋ยวนี้มันอะไรอะทำลายป่าด้วยซ้ำไปเออแล้วก็ไม่สนใจว่าใครจะจับได้ไม่ได้ มันไม่มีหลักฐานเขาก็ไม่สนใจแล้ว อืมมันเป็นอย่างนั้นไป คนนักการเมืองแหละตัวที่ทำลายป่านะคะก็คือมีนอมินีอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้คนมันก็เป็นอย่างนี้กันไปหมดแล้ว คนที่มีกิเลสมากมีความเห็นแก่ตัวมากอะมันก็มีความยึดมั่นมากคือจะบริหารบ้านเมืองอะไม่มีทางทำให้ดีได้เลยคือไม่มีทางทำให้บ้านเมืองสงบได้ด้วยก็คอยดูต่อไปกันแล้วกันเนาะเออเรียกว่าถ้าเรามีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในทางศาสนาที่ดีกว่าเนี่ยเออมันก็แลกเปลี่ยนกันได้ดีกว่าเอาเงินไปจ้างให้คนมาเป็นพรรคพวกตัวเองเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ใช้เงินกันหมดแล้ว ทีมเทาอะไรเทาไทยเทาอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเออเอาข้าราชการเป็นพวกตัวเองเนี่ยเรียกว่าเอาเงินเนี่ยไปลงทุนแลกเปลี่ยนธรรมะกันยังจะดีกว่าอีกนี่พูดไปนะพวกนั้นเขาจะหัวเราะเยาะนะเออแลกเปลี่ยนธรรมะมันก็ใช้เงินไม่มากหรอกอืมให้คนเข้าใจธรรมะเนี่ยโดยการส่งพระธรรมทูตไปก็ได้ค่าเครื่องบินมีค่าเครื่องบินลำเดียวก็พอแล้วดีกว่าไปซื้อเครื่องบินลบอีก อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเขาไม่รู้จักจุดตั้งต้นของปัญหาแหละมันก็แก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยเขาเรียกว่ายิ่งรู้มากยิ่งยากนานยิ่งฉลาดก็ยิ่งโง่ปัญญาโลกัสสมิปัจโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ค่ะสาธุค่ะ